จมูกต้องมีกระน้อยที่สุดนะครับเขาต้องเป็นสีงาช้างขาวงาช้างมีเชี่ยนดำปนน้อยที่สุดนะครับเล็บของกันก็ต้องเป็นสีขาวแบบงาช้างแล้วก็มีเชี่ยนดำปนน้อยที่สุดนั่นคือลักษณะภายนอกที่กรรมการพิจารณาจากนั้นเขาค่อยมาดูรูปร่างลักษณะโครงสร้างลำตัวความยาวแนวสันหลังสะโพกมีกล้ามเนื้อเยอะไหมอกหน้าอกใหญ่ไหล่กว้างอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับใน4ตัวนี้ครับนะครับผมขออนุญาตเริ่ม